สวัสดีครับคุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันอังคารที่12มีนาคมนี้นะครับราคาทองมีการปรับตัวขึ้นดูเหมือนเสียทรงขึ้นหรือยังเนี่ยดูขึ้นยากจังเลยแล้วถ้าเกิดเขาจะมีการพักปรับฐานหรือปรับตัวลงแบบเนี้ยจะมีจุดไหนที่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อบ้างเราไปดูกันนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรที่ส่งถึงผมด้วยนะครับมีความสุขมากๆทุกคนด้วยครับพี่ เดี๋ยวลืมรีพูดก่อนนะกองทุน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับคงทองที่ระดับ 815.13 ตัน นี่เป็นราคาปิด 2,182 เหรียญแล้วด้วยเมื่อคืนไม่มีตัวเลข ราคาก็ถามว่าผันผวนไหมก็ไม่เท่าไหร่เมื่อคืนนะครับเรามาดูกันวันนี้มีตัวเลขสำคัญซะด้วย เริ่มตั้งแต่5โมงนะครับ Small Business Index นะครับเป็นดัชนีภาคธุรกิจขนาดเล็กนะครับตอน5โมงเย็นนะครับตัวเลขเดิม 89.9 คาดว่าตัวเลขจะออกมาที่ 90.5 คาดการส่งผลลบแล้วประเด็นพระเอกคือทุ่มครึ่งเวลาปรับเข้าสู่โหมดปกติตั้งแต่เมื่อวานนะครับหมายความว่าตลาดคอมมอดิตี้พวกตัวทองก็ดีซิลเวอร์น้ำมันอะไรที่เป็นคอมมอดิตี้นะครับจะเริ่มเปิดตีห้านะครับจากทุกทีเปิด6โมงใช่ไหมครับ6โมงเช้าก็ขยับมาเร็วขึ้นนะครับเป็นปกติดีกว่าตลาดปิดตีสี่เปิดตีห้าอันนี้ผมเล่าให้ฟังเผื่อว่ามีใครท่านใหม่เพิ่งเข้าสู่วงการเหล่านี้ตลาดเคอร์เรนซีหรือคู่สกุลเงินนะครับเขาไม่ได้เปิดตีห้านะครับเขาปิดตอนตีสี่รีบูตเซิร์ฟเวอร์ประมาณ3นาทีไม่เกินแล้วเปิดเลยนะครับฉะนั้นในช่วงเช้าสเปดมันจะถ่างแบบบ้านแตกอะแบบเวอร์ถ้าที่ไหนมันดูเวอร์อยู่แล้วนะทั้งโลกนะมันเวอร์อยู่แล้วเพราะมีออสเตรเลียเปิดประเทศเดียวมันจะยิ่งเวอร์หนักเข้าไปอีกต้องระมัดระวังรักษาพอร์ตให้ดีครับเพราะมันจะทางเหลือเชื่อมากนะครับคราวนี้เล่าสู่กันฟังผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะเคอร์เรนซีเนี่ยเล่าให้ฟังเฉยเผื่อว่าเชื่อว่าคนที่ฟังมีคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับตอนทุ่มครึ่งนะครับ Core CPI ตัวนี้เป็นดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ Core CPI กับ CPI จะต่างตรงที่ว่า Core CPI จะไม่รวมอาหารและพลังงานโอ้โหมีซะทุกอย่างเลยทางขาดลบทองขาดบวกทองขาดทรงตัวต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Core CPI หน่วยเป็นมันออนมันนะครับประเด็นคือ 0.4% เป็นตัวเลขเดิมคาดการ 0.3% อันนี้ดัชนีราคาผู้บริโภคเมื่อก่อนนะสมัยสมัยก่อนนะครับที่เงินเฟ้อมันไม่ได้แบบดูเดือดขนาดนี้ถ้าหากว่าออกมาแบบอย่างเงี้ยคาดการแบบนี้นะส่งผลบวกต่อทองเลยเพียงแต่ว่าพอเงินเฟ้อมันมากตัวดัชนีราคาผู้บริโภคเขาก็เอาไปเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนี่แสดงว่าเงินเฟ้อมันลดลงจริงๆควรจะส่งผลลบต่อทองนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะพูดว่ายังไงดีว่าถ้ามองในมุมว่าเอาเงินเฟ้อลดลงอย่างนี้เฟดมีโอกาสปรับอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นไม่เร็วขึ้นหรอกกลางปีนะครับก็เนี่ยวันที่สัปดาห์ที่วันที่19-20สัปดาห์หน้านะครับจะมีการประชุม FOMC ก็จะเอาตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวตัดสินใจด้วยนะครับตลาดเขาพยายามบอกว่าจะไปช่วงพฤษภาคมมิถุนาเพื่อให้คนเนี่ยมันรับข่าวมากๆเวลาที่ราคาจริงๆเขาประกาศมันจะไม่แพนิคตลาดจะไม่แตกพูดง่ายๆนะครับทุ่มครึ่งก็จะมีอีกตัวหนึ่งในส่วนของ CPI แบบมันออนมันนะครับตัวเลขเดิม 0.3% คาดการ 0.4% ครับคาดการเงินเฟ้อเพิ่มเหรองั้นคาดการส่งผลบวกต่อทองนะ CPI แบบ year on year นะครับตัวเลขเดิม 3.1% คาดการ 3.1% ก็คือค่าทรงตัวไม่ได้ช่วยไม่ได้บอกเลยฉะนั้นตัวเลขคืนนี้จากประสบการณ์เล่าให้พี่ๆฟังจริงๆตัวเลขไอ้กองแดงๆพวกนี้มันเป็นตัวเลขสำคัญถูกไหมครับเพียงแต่ว่าตลาดจะให้ความสำคัญกับตัวเลขไหนมากกว่าเดี๋ยวเทปไปนานๆพี่จะเข้าใจเลยครับตัวเลขสำคัญทำไมราคาไม่ค่อยขยับทำไมตัวเลขนี้สำคัญน้อยกว่าราคามันเหวี่ยงจังเลย
แล้วแต่ตลาดหรือมุมมองของคนส่วนใหญ่ให้น้ำหนักกับตัวเลขไหนมากกว่านะครับไปต่อเนาะแล้วนี่กี่โมงเนี่ยอีก10กว่านาทีจะ8โมงแล้วงั้นก็เขาจะประกาศนะครับตอน9โมงก็เล่าให้ฟังก่อนเมื่อวานเปิดมา 36,600 เปิดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงใช้ราคาปิดตลาดเป็นราคาเปิด 36,550 รับซื้อคืนทองคำแท่ง965 36,450 ครับคราวนี้เรามาดูโกลด์สปอร์ตกันเมื่อวานเปลี่ยนแปลงเยอะไหมโคตรน้อยเลยเหมือนจะรู้นะเทรดกรอบมันแคบมากนะครับเปิดมา 2,180 2,170 กว่าแทบทั้งวันแล้วก็เคลื่อนที่อยู่80 81ตัวแปรที่ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นและไม่ได้ลงด้วยนี่ไงครับวันเสาร์เห็นอยู่30 กว่าตังค์ เปิดมา40 กว่าตังค์ทั้งวันเลย40กว่าเยอะด้วยราคาทองคำแท่งมันจะลงมันจะพักเหรอไม่พักหรอกมีแต่จะขึ้นนะครับอยู่ที่ค่าเงินบาทตัวเนี้ยถ้าเกิดเนี่ยใช้ราคาปี 35.39 แล้วถ้าวันนี้ค่าเงินบาทไม่ใช่ 35.39 ล่ะเมื่อเช้าแอบดูอยู่35-40 กว่าตังค์ผมว่าราคาไม่น่ายุบนะแต่ว่ามันไม่ได้ดูแค่บาทอย่างเดียวต้องดูสปอตด้วยเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าลงทุนในทองคำแท่งค่าเงินบาทเป็นตัวแปรที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจหรือการเคลื่อนที่ของราคาเยอะมากนะครับเราไปดูต่อนะสปอตโกปรับตัวขึ้นถ้าบาท40กว่านะไม่ลงนะทองนะคราวนี้เราจะมาดูในส่วนของดอลลาร์อินเด็กซ์ในชุดนี้ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบรีเทสนะครับวัดหาเป้าลงอยากรู้มากเลยว่าราคาที่กำลังปรับตัวลงเนี่ยลงแล้วก็เด้งแล้วก็ลงเนี่ยอย่างเงี้ยจะมีโอกาสปรับตัวลงไปต่อไหมเผื่อใครเพิ่งเข้ามาฟังถ้าหากพี่เห็นแท่งเขียวๆเนี่ยแบบเนี้ยของดอลลาร์อินเด็กซ์นะครับอันนี้เป็นแท่งละ4ชั่วโมงถ้าเห็นเขียวๆคือดอลลาร์แข็งค่าครับดอลลาร์แข็งค่าทองไม่ชอบหรอกครับจะส่งผลลบทันทีเลยแต่ถ้าพี่เห็นเปิดมาแล้วเห็นมันแดงๆโอ้โหค่อยๆสไลด์ลงมาเรื่อยๆเขาเรียกดอลลาร์อ่อนค่านะครับดอลลาร์อ่อนค่าจะส่งผลบวกต่อสปอตทองครับมีแนวรับสำคัญที่ 102.58 เนี่ยแหละวัดกันมาทุกทีก็ตรงนี้แหละ 102.58 และ 102.04 ถ้าหล่นลงมาเทสถึงแถวนี้ยังไงก็บวกทองครับประเด็นเลยคือหลุดหรือเปล่าเพราะแนวรับนี้ชนมาหลายครั้งนะครับแล้วไม่หลุดถือว่าเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญถ้าเกิดหลุดโอกาสเด้งยากมากยากเลยโอกาสจะส่งผลบวกต่อทองจะสูงมากแต่ถ้าแถวนี้ตั้งหลักได้จะมีแนวต้าน 103.78 ขึ้นไปเลยครับและถ้าเป็นแบบนั้นจะส่งผลลบครับแต่ถ้าดูเนี่ยตาเปล่าๆเลยนะไม่ต้องตีเส้นไม่ต้องอะไรเลยไม่ดูอินดิเคเตอร์อะไรด้วยดูแท่งเทียนอย่างเดียวเนี่ยมีการปรับตัวลงกองเป็นก้อนเลยเลือกทางเลือกแล้วด้วยดอนออนส่งผลบวกต่อทองนะครับเพียงแต่ว่าพอเรามาใส่ด้วยสัดส่วนสมการตัวเลขเราจะเห็นว่ามันเป็นแนวรับนะถ้าเกิดไม่หลุดเด้งก็ได้อยู่นะมีเท่านี้เลยครับสำหรับดอลลาร์อินเด็กซ์คราวนี้เรามาดูกันวันนี้คิดซะว่าผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันพี่ถ้าเกิดสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยกอล์ฟเนี่ยมันตีออกข้างเนี่ยน้องตกลงเนี่ยมันจะเบรกขึ้นหรือมันจะทุบลงมีวิธีการดูประเมินแล้วกันเวลาที่ราคาปรับตัวขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยแท่งมันจะใหญ่ๆเขียวๆเนี่ยคือแนวโน้มจะขึ้นต่อแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วแท่งมันเริ่มสั้นไปเรื่อยๆไม่ใช่ขึ้นไม่ได้แต่มันพร้อมปรับตัวลงได้เสมอเพราะว่าแรงส่งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยพี่ดูด้วยตัวเองเลยเนี่ยแรงส่งก่อนหน้าเนี่ยมันเยอะพอขึ้นมาแล้วแท่งมันเริ่มสั้นเนี่ยมันขึ้นได้นะแต่มันเริ่มสั้นแล้วมันจะมีจุดดูอยู่ที่ว่าถ้าเกิดสูงกว่าไฮเดิมในคืนวันศุกร์ 2,200 บวกแน่นอนครับก็ถ้าราคาสูงกว่าระดับเท่าไหร่21,040 กว่าเลยพวกเนี้ยโอ้ย50 เหรียญอยู่แล้วพี่ทรงเนี้ยนะครับพี่เจอไปหมดแล้วครับเนี่ย 2,190 กว่าวันศุกร์ประเด็นเลยคือภาพนี้มันบอกอะไรเราได้มากกว่านี้อย่างหนึ่งถ้าเบรกจุดเนี้ย
ขึ้นไปได้นะเบรกเอาขึ้นไปเนี่ยส่งผลที่เราจะเจอกัน 2,200 บวกเลยแต่ประเด็นคือตรงเนี้ยเขาจะมีแนวจุดพักคือประมาณไส้เนี่ยเลขกลมๆก็ประมาณ 2,150 40 กว่า50ประมาณเนี้ยหลุดไหมถ้าหลุดโอกาสลง20-30จะสูงมากจะลงทีละ20เหรียญพูดง่ายๆนะครับโดยประมาณนะครับเนี่ยโดยประมาณนะถ้าหลุดเนี่ยนี่คือชุดพักนั้นเลยครับแต่ถ้าเกิดชุดพักแถวเนี้ยเขาไม่ลงเลยอันนี้ถ้าหน้าก็ไม่บังนะพี่จะไล่ดูแท่งเทียนจะเห็นว่าราคามีการปรับตัวขึ้นแล้วเกิดการตีออกข้างไม่เกิดจุดต่ำใหม่แล้วเริ่มเบรกไฮราคาเริ่มปรับตัวขึ้นแล้วก็กระชากแท่งเดียวเลยครับแล้วก็ไปเลยครับที่พี่เห็นไซด์เวย์โซนเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ต้นปีมั้งตีออกข้างอย่างเดียวอ่ะถ้าเทรดเป็น scalping หรือเป็น scalping เนี่ยได้ไม่รู้กี่30-40 รอบแล้วมั้งแถวเนี้ยนะครับประเด็นเลยคือในภาพชุดนี้เราจะเห็นว่าราคาเบรกเนี่ย2,040บวกเนี่ย384344ประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่เจออีกเลยฉะนั้นถ้าเกิดใครมีสถานะเซลล์ที่ต่ำกว่า 2,000 เมื่อไหร่ที่ทองเนี่ยเบรกสูงกว่า 2,200 ได้ฐานจะถูกยกขึ้นต่อไปโอกาสที่จะหลุดต่ำกว่า 2,000 ยากมากครับผมยกตัวอย่างพี่ไม่ต้องรีบเชื่อด้วยนะพี่จำปลายปีที่เทสประมาณ 1,612-13 ได้ไหมครับช่วงพฤศจิกาธันวาพฤศจิกาถ้าผมจำไม่ผิดหล่นลงมาเทสปีที่แล้วประมาณเดือนตุลาโลสุดประมาณ 1,810 นั่นแหละครับที่เขาเรียกว่าฐานมันเริ่มยกขึ้นพอเห็นภาพเนาะถ้าเกิดเบรกไปได้เนี่ยคราวนี้ต่อไปเราอาจจะไม่ได้เห็นทองหลุดต่ำกว่า 2,000 แล้วล่ะครับอันนี้ตรรกะทางคณิตศาสตร์นะไม่ได้เดานะบอกก่อนอันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมงคราวนี้จะมาแยกให้ดูว่าเนี่ยไอ้ที่มันตีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยปรับตัวขึ้นวันศุกร์ทิ้งลงมาเนี่ยผมอยู่ในตลาดนะตอนเนี้ยหล่นลงมาเทสประมาณ 2,167 ถ้าหลุดต่ำกว่านี้ลงมาสักประมาณ 2,150 กว่าโซนนี้นะโอกาสปรับขึ้นยากมากครับเขาเทสระดับแนวรับสำคัญและเป็นแท่งปรับตัวขึ้นเพียงแต่ว่าในเมื่อวานพี่จะเห็นว่ามันก็ไปไม่ค่อยได้เพราะตลาดมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่มันรอตัวเลขเงินเฟ้อด้วยอันนี้ทาง fundamental นะแต่ถ้าหากว่ามาดูในทางสมการตัวเลขในภาพนี้ผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement เราจะเห็นเลยว่าเขาไม่ได้หลุดเนี่ย2,175-76เนี่ยไม่ได้หลุดแล้วก็ไม่ได้เบรกสูงกว่า 2,186 ด้วยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กทั้งวันอย่างวันเนี้ยนี่กี่โมงแล้วด้วยอันนี้7 โมง6 โมงไม่นานก็8 โมงแล้วพี่7 โมง6 โมงตีห้าตอนนี้เปิดตีห้านะครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เมื่อวานเป็นต้นไปก็ต้องดูว่าอันเนี้ยจะหลุดกรอบจะเบรกไปทางไหนถ้าเบรกเนี่ยด้านบน 2,195-96 ขึ้นไปได้ขึ้นต่อครับยังไงขึ้นต่อ all time high เรื่อยครับแต่ถ้าเกิดชุดนี้เริ่มเกิดการพักหลุดยังไงก็ได้แต่ถ้าหลุดจุดต่ำนี้โอกาสลงแบบปรับฐานไปเลยสูงพี่ต้องระวังเรื่องนี้นะครับแล้วในชุดนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าเราดูย่อยกว่านี้มันจะเห็นรายละเอียดบริบทมากกว่านี้ครับพี่ลองดูภาพนี้จำไว้นะผมย่อยให้ดูถ้าเราจะเทรดนะลองดูนะครับชุดนี้นะอันนี้เป็นแท่งละ15 นาทีครับพี่จะเริ่มเห็นเลยปรับตัวขึ้นแรงขายเกินหมดเลยเข้ามาเกินครึ่งแท่งด้วยหลุดลงต่อเริ่มปรับตัวขึ้นเกิดแท่งเทียนที่เป็นขายคือจะเรียนยังไงดีถ้าสถานการณ์ที่มันเป็นเทรนด์โดยเฉพาะที่ไม่มีความสูงใหม่ไม่มีความสูงเก่าแล้วเกิดความสูงใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆเราไม่สามารถใช้อินดิเคเตอร์หรืออะไรในการประเมินในการประกอบตัดสินใจได้เลยพี่สิ่งที่เราทำได้ในตอนนั้นคือ price action อย่างเดียวเท่านั้นนะครับแท่งเทียนเกิดสัญญาณอะไรเกิดขึ้นมีการปรับตัวลงพี่เห็นเลยว่ามันชนหลายรอบมากถูกไหมครับ
ฉะนั้นวันนี้ผมก็จะให้แนวรับพี่ๆไว้ตอนนี้อยู่ 2,180 นะครับสำหรับเช้านี้นะครับเนี่ยก็จะ8 โมงแล้วเนี่ย4แท่งเนี้ยคือ7 โมงนะบอกเลยแท่งละ15 นาทีเนี่ย2,175 จะเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญครับถ้าเกิดพักตัวลงมานะครับจะมีแนวรับถัดไป 2,171 ครับ2รับเนี่ยหลุดไหมตรงนี้ถือว่าแข็งนะครับ 2,164 เหมาะสำหรับคนที่อยากจะหาจุดซื้อก็พี่หาไม่ได้ผมเรียนก่อนนะราคาที่พุ่งขึ้นทะยานขนาดนี้เนี่ยมันมีโอกาสไปต่อแบบแรงแล้วเกิดพักนี่พักลึกได้นะผมเรียนพี่ก่อนเพราะมันไม่มีความสูงเก่าอะไรให้พี่เกาะเลยนะไม่มีเลยนะครับประมาณนี้ถ้าคนชอบซื้อเสี่ยงซื้อประมาณนี้ถ้าหลุดต่ำกว่า 2,156 ถือว่าเป็นรับสำคัญสุดเลยนะถ้าแถวนี้หลุดเนี่ยมอบตัวได้เลยนะครับบอกได้เลยถ้าเป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวผมเป็นความเห็นส่วนตัวนะถ้าขึ้นมาสูงขนาดเนี้ยผมจะไม่ติดซื้อใหม่แน่เพราะถ้าเกิดมันเบรกไฮเนี่ยมันก็ได้อยู่นะมันก็แก้ได้มันก็ออกกำไรนะแต่ถ้าเริ่มปรับตัวลงคัดทิ้งอย่างเดียวครับติดจะให้แก้ยังไงมันสูงแล้วแท่งมันก็เริ่มสั้นด้วยนะครับถ้าจะถามว่าพฤติกรรมแบบนี้เสียทรงขึ้นไหมไม่เป็นความเห็นส่วนตัวเลยผมว่าไม่นะครับเพียงแต่ขึ้นยากแล้วเนี่ยเริ่มขึ้นยากถ้าจะขึ้นจะมีแนวต้าน 2,186 ถ้าเบรกสูงกว่า 2,195 2,200 บวกเลยครับก็นี่คือเรื่องที่เขาจะเล่าให้ฟังกันประมาณนี้แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 2,150 กว่าลงไปแนวรับทีละ20 เหรียญเลยนะครับก็ขอให้ผมคาดการผิดจะพี่นะครับไม่งั้นคนซื้อก็เหนื่อยแต่ว่าตอนนี้นะถ้าถามผมนะมันไม่มีการมองว่าฝั่งซื้อได้เปรียบกว่าฝั่งเซลล์หรือฝั่งเซลล์ได้เปรียบกว่าขาบายมันตอบแบบนั้นไม่ได้เพราะมันตีออกข้างเลยเหมือนตลาดเขารอปัจจัยอะไรที่สำคัญบางอย่างเข้ามากระทบครับจบแล้วครับสำหรับเช้านี้ถ้าชอบก็ประมาณนี้แหละถ้าหาดักเซลล์ไม่ควรหาดักเซลล์แต่ถ้าหากว่าถามว่าแถวนี้ติดซื้อหรือติดเซลล์ดีกว่าถ้าเป็นส่วนตัวผมติดเซลล์ดีกว่ามันสูงเกินรู้ตัวไงสกิลผมไม่น่าจะแก้ได้นะครับจบแล้วครับสำหรับเช้านี้ขอขอบคุณพี่ห้อง VP ทุกท่านนะครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมติดตามอันไหนดีมีประโยชน์ก็เก็บกลับไปครับพี่สิ่งนี้ผมอยากจะเรียนและให้กำลังใจสำหรับคนที่ยังเทรดอยู่ยังสู้อยู่ในตลาดนี้อยู่นะครับก็ลองทำดูพี่อยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้เนี่ยมันก็ต้องลองทำอะไรที่ไม่เคยทำนะลองทำดูครับโชคดีนะครับขอบคุณครับ